เรามีทะเลตะวันออกมีทะเลและทะเลก็มีภูเขามากมายภาคอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางก็มีต้มยำกุ้งชามใหญ่เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจนั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาท้องทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยและไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกันถึงภาคเหนือสลับซับซ้อนเราตั้งนอนลำบากและถึงใต้ด้วยทะเลที่สวยหาดทรายเรียบเรียงต้องสิ่งที่อีสานสัตว์หินและคลื่นเป็นดินเผาแม่น้ำเขาที่ไหลผ่านภูเขาน้ำในโบราณสถานส่วนรวมปฏิบัติของรักคุณแม่และแพ็คกระเป๋าเรื่องหนักและพักก่อน It's time to hang out ไปตากลมเย็นชิลๆตากแดดดูเปลี่ยนคลื่นใสโอบปลิวไปกับฮันนี่หรือไปกับเพื่อนสีไปคนเดียวยังไงก็ไม่โรลลี่เพราะคนไทยยังไงก็พี่น้องพ่อแม่เดียวกันจังหวัดไหนก็พวกพ้องเสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจนั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาท้องทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยและไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกันเพราะโน่นก็พี่เราและนี่ก็น้องเราเพราะโน่นก็ญาติเรานั่นก็เพื่อนเราจากภาษาเราใจกันแล้วจะไปที่ไหนจะไกลก็อุ่นใจเท่านั้นต้องมั่นใจเท่านั้นจะสุขใจเท่านั้นความจริงใจนั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาท้องทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยและไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้ความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกันโอ้ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาท้องทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยและไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้ไปความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกันไม่ทันใต้นั้นก็มีทะเลตะวันออกก็มีทะเลและทะเลก็มีภูเขามากมายภาคอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางเป็นเมืองต้มยำกุ้งชามใหญ่เสียงหัวเราะรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจนั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาท้องทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยและไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกัน
สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกันทั้งภาคเหนือ ภูเขาสลับซับซ้อนแนวตั้งแนวนอนและป่าไม้ และทางใต้ เต็มไปด้วยทะเลที่สวยหาดทรายเรียงรายฟังเสียงคลื่น อีสาน พวกปราสาทหินและขึ้นเป็นดินเผาแม่น้ำเขาที่ไหลผ่าน ภาคกลาง ภูเขาน้ำในโบราณสถานส่วนรวมกันต่างๆของ รัก ภา คุณ ษา แม่และแพ็คกระเป๋าเรื่องหนักและพักก่อน It's time to hang out ไปตากลมเย็นเย็นชิวชิวตากแดดตัวเกลียมขึ้นสายตัวปลิวไปกับฮันนี่หรือไปกับเพื่อนสีไปคนเดียวยังไงก็ไม่โรลลี่เพราะคนไทยยังไงก็พี่น้องพ่อแม่เดียวกันจังหวัดไหนก็พวกพ้องร้อง เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน เอาขึ้นมะพร้าวให้ดูหน่อยนะ พี่เรา นี่กันน้องเรา เพราะโนนคือญาติเรา นั่น